ในโมดูลแรกนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของintroduction นะครับ law and regulation นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมอยากจะให้ดูตัว electrical accident and incident ที่เกิดขึ้นในปตท.สผ.ก่อนนะครับเคสแรกนะครับเป็นตัว electrical incident นะครับที่เกิดขึ้นที่WTN-AA นะครับที่ตัว G9980 นะครับผมก็คือว่าในเคสนี้นะครับผมก็คือเขาไปเจอว่าสายเนี่ยนะครับที่ทำการติดตั้งนะครับมันไปบาดกับตัวอุปกรณ์นะครับผมทำให้ไอตัวฉนวนเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับผมทีนี้นะครับพอใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ไอฉนวนที่มันเสียหายเนี่ยนะครับพอมันเริ่มหายไปนะครับก็เลยทำให้ไอตัวนำเนี่ยนะครับพอมันนำกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันไปติดกับตัวโลหะเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการช็อตขึ้นมานะครับผมก็เลยทำให้ไอตัวสายเนี่ยนะครับไหม้นะครับแล้วก็ตัวเจเนเรเตอร์นะครับที่ต่อนะครับก็ทิปไปนะครับซึ่งทำให้ตัวโปรเซสเนี่ยชัตดาวน์ไปด้วยนะครับเคสถัดมาครับก็คือเคสนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่แคนทีนนะครับผมก็คือตอนที่เกิดเคสเนี่ยนะครับก็คือเจอว่ามันมีตัวสโมกนะครับผมจากไอตัวสกิปเบรกเกอร์นะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับพอไปตรวจดูเนี่ยนะครับเราก็พบว่าไอตัวสายไฟเนี่ยนะครับที่ยึดกับตัวสกิปเบรกเกอร์เนี่ยนะครับที่มันมีโบล์ยึดอยู่เนี่ยนะครับเราเจอว่าตัวโบล์เนี่ยมันหลวมนะครับพอมันหลวมเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ไอตัวจุดนี้นะครับเกิดความร้อนสะสมนะครับผมแล้วก็เกิดการไหม้ขึ้นมานะครับผมก็เลยมีควันออกมานะครับซึ่งconsequence นะครับก็คือว่ามันก็ทำให้ไอตัว circuit breaker นะครับเสียหายนะครับแล้วก็เคสนี้เนี่ยไม่มี injury นะครับถัดมานะครับเป็นเคสaccident นะครับที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นที่ S1 เหมือนกันนะครับก็คือว่าเคสที่เกิดเนี่ยนะครับก็คือเป็นเคส electrical shock นะครับผมก็คือIP man ท่านนี้นะครับผมเขากำลังจะพักเบรกนะครับแล้วก็จังหวะที่เขาเดินขึ้นมานะครับมือด้านซ้ายของเขาเนี่ยนะครับก็จับที่แฮนด์เรลนะครับเดินขึ้นมาแล้วก็มือขวาเนี่ยนะครับเขาก็จะเปิดประตูตัวแคนทีนนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับจังหวะที่เขาเนี่ยเอามือขวาจับที่ตัวที่เปิดประตูนะครับแล้วกำลังดึงประตูออกมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาเดินไฟฟ้าช็อตนะครับผมระหว่างมือซ้ายกับมือขวาของเขานะครับผมซึ่งข้างในแคนทีนเนี่ยนะครับก็จะมีเพื่อนพนักงานเนี่ยนะครับที่พักเบรกอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงนะครับก็ออกมาทำการช่วยเหลือนะครับโดยการทำให้มือซ้ายและมือขวาเนี่ยนะครับหลุดออกจากจุดสัมผัสทั้ง2จุดนะครับผมแล้วก็ IP man ท่านนี้นะครับผมก็กลิ้งตกลงมาจากบันไดนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยทำการ CPR นะครับผมแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตไปนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเสียชีวิตเนื่องจากการที่ตอนที่เขาตกลงมาเนี่ยนะครับศีรษะอาจจะได้รับการกระแทกนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับพอเราไปทำการ investigate นะครับผมที่อุปกรณ์ที่หน้างานนะครับผมเราก็ไปเจอว่าตัว Spotlight เบอร์3นะครับผมตัวเคสมันเนี่ยนะครับมีการแคร็กเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการซ่อมแซมนะครับซึ่งการซ่อมแซมเนี่ยอาจจะซ่อมแซมไม่ถูกต้องดีนะครับก็คือมีการเอาซิลิโคนมาทาๆนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยไอตัวสปอตไลท์เบอร์3เนี่ยนะครับพอเราเปิดออกมาดูเนี่ยนะครับเนื่องจากมันทำการซ่อมแซมไม่ถูกต้องนะครับผมเราก็เจอว่าจังหวะที่มีฝนตกเนี่ยนะครับน้ำมันก็เข้าไปสะสมในตัวอุปกรณ์นะครับผมนอกจากนี้นะครับเราก็ยังไปพบว่าตัวจังชันบล็อกนะครับผมก็ไปเจอว่ามันก็จะมีตัวจังชันบล็อกเนี่ยนะครับที่มันแคร็กเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีน้ำเนี่ยเข้าไปสะสมอยู่ในตัวจังชันบล็อกตัวนี้นะทีนี้นะครับนอกจากตัวสปอตไลท์นะครับที่เราไปเจอนะครับผมเราก็ไปตรวจไอตัวอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วนะครับหรือไอตัว Earth Leakage Circuit Breaker นะครับผมเราก็ไปเจอว่ามันมีติดตั้งทั้งหมด3ตัวนะครับผมแต่ก็พบว่า2จาก3ตัวเนี่ยนะครับก็ไม่ฟังก์ชันอะไรนะครับผมแล้วก็ไม่มีตัว Tag Label บนตัวอุปกรณ์นะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับทีมเนี่ยก็ไปทำการ investigate เพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับจุดต่อลงเอิร์ธนะครับผมก็ไปทำการตรวจนะครับผมโดยไปตรวจเนี่ยทั้งหมด2จุดนะครับผมจุดแรกนะครับก็จะไปเป็นจุดเอิร์ธนะครับที่ตัวแคนทีนที่ไปต่อลงเอิร์ธนะครับกับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเป็นของไอตัวห้องน้ำนะครับผมก็ไปทำการตรวจสอบนะครับผมก็พบว่าไอจุดต่อจุดแรกนะครับผมที่เคบินที่มีการเกิดเหตุนะครับก็ไปเจอว่าค่าความต้านทานเนี่ยค่อนข้างสูงกว่ามาตรฐานนะครับผมก็คือได้30กว่าโอห์มนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่2จุดนี้นะครับก็ได้ค่าตั้ง354โอห์มนะครับซึ่งสูงมากนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดูไอตัวเอิร์ธหลอดนะครับที่เขามาปักเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเขาปักลงไปแค่ประมาณนิ้วเดียวนะครับผมซึ่งมันอาจจะทำให้ไอการลงดินเนี่ยได้ไม่ดีนะครับผมโดยปกติเนี่ยก็คือก็จะต้องปักนะครับให้ลึกลงไปนะครับผมแล้วก็ทำการวัดเนี่ยให้ค่าความต้านทานเนี่ยได้ตามมาตรฐานนะครับทีนี้เนี่ยถ้าความต้านทานเนี่ยไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับเราอาจจะต้องปรับตัวเอิร์ธหลอดเพิ่มนะครับผมจนกว่าได้ค่าเอิร์ธตามค่ามาตรฐานนะครับผมจากที่ investigate มาทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็เลยทำให้เกิดเคสนี้ขึ้นมานะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามาเทียบตัวgeneral safety นะครับกับ electrical safety นะครับผมทางด้านขวานะครับไอตัว safety triangle นะครับถ้าเป็นsafety triangle ทั่วไปนะครับผมโดยสถิตินะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการ record เนี่ยนะครับไอตัว injury เนี่ย300เคสนะครับมันก็จะมี1เคสเนี่ยนะครับที่ convert มาเป็นตัว fatality case นะครับผมก็คือเทียบง่ายๆก็คือ300 ต่อ 1นะครับผมแต่สำหรับไอตัว electrical safety นะครับไม่เหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าตามสถิติแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีเคสเกิดขึ้น10เคสนะครับที่เป็น recordable injury นะครับผม1เคสเนี่ยจะถูก convert มาเป็นไอตัว fatality case นะครับก็จะเห็นว่า ratio เนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็เป็นการบ่งบอกนะครับผมว่าการทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเคสเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความเสี่ยงสูงนี้นะครับที่จะทำให้นำไปสู่การเสียชีวิตนะครับผมทีนี้เนี่ยถามว่าใครบ้างนะครับที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดelectrical accident นะครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าเราทุกคนนะครับก็จะมีความเสี่ยงจาก electrical accident นะครับผมไม่ว่าจะเป็นservice contractor ก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็น plant operator ก็ตามนะครับผมหรือ mechanic technician instrument technician นะครับก็คือพวกเราทุกคนนะครับมีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดไอตัว electrical accident นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปทำงานนะครับในบริเวณใกล้ๆกับที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมเราก็จะต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับผมเพื่อที่ให้ตัวเราเนี่ยทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับหัวข้อถัดมานะครับผม9 รูสำหรับตัว electrical safety ครับผม9 รูข้อแรกนะครับผมก็คือถ้าเราไม่สามารถทำงานให้เสร็จโดยปลอดภัยได้เนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเสร็จนะครับผมก็คือให้เราหยุดงานก่อนนะครับผมแล้วก็ลองไปดูงานนะครับว่าอันไหนที่ดูแล้วไม่ปลอดภัยแล้วเราจะสามารถ improve อะไรได้บ้างนะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ปลอดภัยนะครับผมพอเรามั่นใจแล้วว่างานนั้นๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับเราค่อยลงมือทำงานต่อนะครับผมจนกว่างานจะเสร็จนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับก็คืองาน electrical work นะครับผมคนที่จะสามารถทำงานได้นะครับก็คือต้องสามารถทำได้โดย qualified person เท่านั้นนะครับผมเพราะว่า qualified person เนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าอะไรบ้างนะครับที่เป็น risk นะครับเกี่ยวกับการเข้าไปทำงานนะครับผมเขาก็จะสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็บุลเลตถัดมานะครับผมก็คือถึงแม้ว่างานนั้นๆเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นไอตัว electrical work นะครับผมแต่ว่าไปทำงานในบริเวณที่ใกล้ๆกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมคนที่เข้าไปทำงานนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็น qualified person นะครับแต่ว่าก็ต้องมีการอบรมนะครับเกี่ยวกับไอตัว electrical safety นะครับ
พื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับมีลิงก์อะไรบ้างนะครับที่ตัวเองเนี่ยต้องเข้าไปทำงานนะครับผมถึงจะสามารถเข้าไปทำงานได้นะครับก็คือสามารถ authorize เข้าไปทำงานในบริเวณดังกล่าวได้นะครับผมหรือสามารถเข้าไปทำงานได้นะครับผมแต่ว่า under supervision นะครับโดยqualified person นะครับผมถึงจะสามารถเข้าไปทำงานได้นะครับทีนี้ใครกันบ้างนะครับที่เป็น qualified person นะครับผมก็ตามตัว NFPA 70E นะครับผมเขาก็บอกว่าคนที่เป็น qualified person นะครับผมก็คือคนที่แสดงให้เห็นนะครับถึงทักษะนะครับความรู้นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยนะครับได้รับการอบรมนะครับจากตัว electrical safety นะครับผมเพื่อที่จะสามารถ identify นะครับแล้วก็ avoid hazard นะครับที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆได้นะครับผมโดยคนที่เป็น qualified person กับอุปกรณ์หนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็น qualified person สำหรับอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็น qualified person สำหรับไอตัวตู้สวิตช์เกียร์นะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น qualified person สำหรับอุปกรณ์ UPS นะครับผมถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าการที่เราเป็น qualified person นะครับผมตาม NFPA 70E นะครับเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับผมว่าต้องมีความรู้นะครับมีทักษะนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นั้นๆนะครับทีนี้เนี่ยการที่เขาเป็น qualified person สำหรับอุปกรณ์สวิตช์เกียร์เนี่ยนะครับก็แสดงว่าเขาเนี่ยมีความรู้มีทักษะเกี่ยวกับไอตัวสวิตช์เกียร์นะครับเป็นอย่างดีเขาก็เลยเป็น qualified person สำหรับสวิตช์เกียร์แต่ถ้าสำหรับอุปกรณ์ UPS เนี่ยนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้รู้จักอุปกรณ์ตัวนั้นมากนะครับไม่ได้มีทักษะมากนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นqualified person สำหรับ UPS ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับการที่เขาเป็น qualified person สำหรับตัว switch gear นะครับถ้าเขาเป็น qualified person สำหรับ switch gear ผมยกตัวอย่างเช่นยี่ห้อ ABB นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็น qualified person สำหรับ switch gear ยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นยี่ห้อ Siemens หรือ Schneider นะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าอุปกรณ์สวิตช์เกียร์นะครับของแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับก็จะมีconstruction ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมลักษณะการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะครับinterlock intertip อะไรพวกนี้นะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เขารู้จักอุปกรณ์สวิตช์เกียร์ของยี่ห้อ ABB เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรู้จักและเชี่ยวชาญอุปกรณ์สวิตช์เกียร์ยี่ห้อ Siemens แล้วก็ Schneider ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็น qualified person นะครับนอกจากว่าเขาจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เขาเข้าไปทำงานเป็นอย่างดีนะครับผมเขาก็จะต้องรู้ถึงเรื่องของโครงสร้างนะครับการทำงานของอุปกรณ์นะครับผมเขาจะได้สามารถระบุได้ว่าส่วนใดมีไฟส่วนใดไม่มีไฟนะครับผมแล้วก็รวมถึงเขาสามารถที่จะทดสอบได้ว่าส่วนที่มีหรือว่าไม่มีไฟดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถวางแผนการทำงานที่ปลอดภัยได้นะครับแล้วก็สามารถดำเนินงานตามแผนนะครับว่าถ้าเกิดว่าหากขั้นตอนที่เขาวางแผนไว้เนี่ยนะครับไม่สามารถทำได้ต้องหยุดนะครับเขาก็อาจจะมีการวางแผนใหม่นะครับเพื่อที่จะสามารถทำงานเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับผม